สวัสดีครับสำหรับภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงต้นสัปดาห์ราคาทองคำถูกกดดันจากนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐส่งสัญญาณว่าจะมีการเปิดเผยในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการปรับปรุงนโยบายทางด้านภาษีและกระตุ้นการค้าส่งผลให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐมีการทะยานขึ้นและทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับความน่าสนใจลดลงแต่อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำเริ่มกลับมาฟื้นตัวขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์หลังจากการประชุมระหว่างนางเจเน็ตเยเลนกับสภาคองเกรสดูเหมือนว่าจะมีการแทรกแซงในส่วนของนโยบายการดำเนินการทางด้านนโยบายอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจากสภาคองเกรสให้นางเจเน็ตเยเลนอาจจะยังคงไม่สามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในระยะเวลาอันใกล้ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐถูกขายทำกำไรและมีการอ่อนตัวลงจนดันให้ราคาทองคำมีการปรับตัวและขยับตัวเพิ่มสูงขึ้นขณะที่ความวิตกกังวลจากการเลือกตั้งในฝั่งยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีเนเธอร์แลนด์หรือฝรั่งเศสยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นักลงทุนกลับเข้ามาจับตาและส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยสำหรับปัจจัยที่ยังคงต้องจับตานะครับอาจจะต้องเป็นความชัดเจนเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของนายโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งในระยะหลังๆหรือระยะถัดมานโยบายดังกล่าวไม่ได้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นส่งผลให้นักลงทุนคาดการณ์ว่านโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้ดอลลาร์สหรัฐกลับมาอ่อนค่าซึ่งส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำขณะที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจภายในสัปดาห์หน้าอาจจะมีการเปิดเผยค่อนข้างน้อยเนื่องจากในส่วนของวันจันทร์ตลาดเงินตลาดทุนของสหรัฐจะปิดทำการเนื่องในวัน President Day หรือวันประธานาธิบดีราคาทองคำอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดขณะที่ในส่วนของวันพฤหัสบดีจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC และก็จะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ทั้งนี้นักลงทุนอาจจะจับตาดูในส่วนของผลโพลหรือกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำเกี่ยวกับทิศทางดัชนีดอลลาร์สหรัฐรวมถึงผลโพลเกี่ยวกับคะแนนการเลือกตั้งของในฝรั่งเศสในเยอรมนีหรือในเนเธอร์แลนด์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับผู้นำในส่วนของประเทศดังกล่าวหรือเปล่าเพราะหากมีความผันผวนหรืออาจจะมีการเปลี่ยนขั้วทางด้านการเมืองประเด็นดังกล่าวจะกลับเข้ามาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับราคาทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนและมีแนวโน้มเป็นบวกเพิ่มสูงขึ้นจากช่วงที่ผ่านมาแต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นของราคาทองคำจะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่ามีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันทั้งนี้ในส่วนของกรอบแนวรับประเมินบริเวณ 1,228 ถึง 1,216 เหรียญดอลลาร์ต่อทรัลล์ออนซ์ซึ่งหากราคามีการอ่อนตัวลงไม่หลุดโซนดังกล่าวยังแนะนำนักลงทุนเข้าซื้อทองคำเพื่อหวังทำกำไรเมื่อราคามีการดิดตัวขึ้นในระยะสั้นอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของโซนแนวต้านบริเวณ 1,255 เหรียญดอลลาร์ต่อทรัลล์ออนซ์ว่าราคาจะผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ไหมถ้ายังผ่านไม่ได้อาจจะมีการแบ่งขายทองคำบางส่วนเพื่อรอการผ่อนตัวค่อยกลับเข้ามาซื้อใหม่แต่ถ้าผ่านได้สามารถถือทองคำต่อเพื่อรุนทำกำไรที่แนวต้านถัดไปบริเวณ 1,276 ถึง 1,280 เหรียญดอลลาร์ต่อทรัลล์ออนซ์สำหรับการลงทุนในสัปดาห์นี้ขอให้นักลงทุนติดตามข้อมูลข่าวสารเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนและโชคดีในการลงทุนขอบคุณครับสวัสดีครับ